ทำให้แบบข้างในเข้าไปนี่ด้วย เอียงๆหน่อย โอ้ยอย่าเพิ่งออกก่อนได้ไหมว้าสวยมาก ไปแล้วค่ะขอบคุณนะลูกค้า สวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับบังคับสมิดายรบุญทุกคนวันนี้นะครับผมกับโซมาทำหมูกรอบชาชูนะครับเรื่องก็คือประมาณ2-3 วันที่แล้วว่าผมก็ไปหาบ้านป้าหลีใช่ไหมครับแล้วก็เราว่านั่งคุยเรื่องนู่นนี่นั่นชีวิตเกาหลีเป็นยังไงบ้างอาหารเกาหลีอร่อยไหมโซมากินได้ไหมอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแล้วก็ป้าหลีบอกว่าอ้อยุนขอซุดหน่อยซุดหมูกรอบชาชูอ่ะป้าหลีอยากกินก็เลยผมก็แบบอธิบายให้แล้วนะครับอธิบายให้แล้วแต่ว่าผมก็อยากจะให้แบบทำให้กินอีกรอบหนึ่งดีกว่าแล้วก็ผมก็เขียนซุดให้ป้าหลีด้วยก็เลยวันนี้เราตั้งใจซื้อหมูแบบหมูสามชั้นชิ้นใหญ่นะครับทุกคนนี่ทุกคนว้าวอันนี้มือผมใช่ไหมครับอันนี้ผมซื้อมาประมาณ800 กว่าบาทนะ800 กว่าบาทประมาณกี่กิโล4 กิโลมั้ง4 กิโลเกือบ5 กิโลแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมก็แบบม้วนให้แบบอร่อยนะแล้วก็เรากินด้วยให้ป้าหลีด้วยเราต้องตำสามเกลอสุดเหมือนเมื่อก่อนนะครับทุกคนก็คือ YouTube ชอลเล่ปกติใช้สุด YouTube ชอลเล่นะก็ตำสามเกลอก่อนตอนแรกเนี่ย ไม่ผสมเพราะว่าอันนี้ซื้อมาเลยใช่ไหมครับทุกคนกลัวว่าใช้ไม่หมดก็เลยวันนี้ตั้งใจจะใช้วันนี้ใช้สามเคยเยอะ ใช้ไม่พอ ใช้ไม่พอเธอนี่เธอชอบทำให้ของเขาพังนะแล้วก็เขาดูใช่ไหมวิธีทำให้รัดผักชีทำละเอียดก็คือต้องทำให้เล็กๆที่เขียงก่อน เขารู้กันทั้งโลกเลยแต่ไม่ได้บอกเธอ ผมก็เพิ่งรู้นะครับทุกคนทำไมต้นผมทำอะไรแบบรัดผักชีทำไมแบบมิตรก้อนใหญ่ๆทำไมคนอื่นไม่ใช่แบบนี้คนอื่นใช้เครื่องหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับทุกคนต้องหั่นให้แบบเล็กๆตรงนี้ผมก็ขอใช้3 เกลอสำเร็จด้วย อันนี้ต้องบ้างไหมเนี่ยหมูอ่ะ หมูตรงบ้าง เล็กแค่ไหน เดี๋ยวนะกลับด้าน มันต้องบ้างตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้นี่ชาชูไงแล้วก็ทอดหั่นให้อย่างนี้นะชึกแล้วก็ชึกแต่ว่าไม่ถึงแบบนี้นะ เล็กแค่ไหนอ่ะ แค่ทำให้3 เกลอเข้าไปได้ไง ไม่เอา แต่วันนี้ผมเลือกหมู3 ชั้นที่เป็นเนื้อเยอะนะครับไม่ใช่แบบมันเยอะก็เลยอาจจะหนาก็ได้นะบางทีหมูกรอบชาชูต้องบางเป็นหมูง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าหมูของเราทุกคนหนานิดหน่อยแล้วก็อยู่ตรงนี้ทาเกลือให้แบบซึมเข้าไปนิดนึงเอา3 เกลอมาทานะครับทำให้แบบข้างในเข้าไปนี่ด้วยจะได้แบบไม่เหม็นอร่อยนะนี่นะวันนี้ตำ3 เกลอมาเยอะซื้อมาด้วยดิ ก็เหมือนหมูกรอบเลยใส่เอาเชือกมาม้วนแล้วก็ใส่น้ำส้มใส่ต้มก่อน ต้มแล้วเครื่องเทศมันจะอยู่ข้างในเหรอเพื่อทานแบบนี้เวลาไปต้มมัน ม้วนไงก็อยู่ข้างในอยู่แล้ว ชัวร์ปะเนี่ย ชัวร์100%แต่ไม่ต้องห่วงหรอกใกล้ๆให้หน่อยนะ แน่นๆใช่ไหม เน้นๆแล้วก็ใกล้ๆใช้ไหลเชือกตั้งแต่ตรงกลางของค่อยๆโอ้ยดีมากดูสคิวดิโอ้โหดูโอ้โหแล้ว ตัดพีชเธอตัดสายนี้นี่เธอไปตัดสายกลมทำไมอ่ะเธอตัดสายกลมมันก็หลุดดิ เขาเข้าใจแล้วเธอมันเหมือนนี่ไงทำแบบออกง่ายไงไม่ต้องหรอก ไม่ได้เธอตัดพีชเธอไปตัดไอ้ตรงนั้นนะมันนี่สิ อยากจะช่วยไม่จะไปตัดตรงที่เป็นกลมมันก็หลุดดิ แล้วก็หมูกรอบชาชูวันนี้เป็นนาด้วยนะครับไม่ใช่บางนะถ้าอันนี้เอาไปขายถ้าเคี้ยวเท่าไหร่แบบ1,500ได้มั้ง ต้องดูด้วยว่ารสชาติอร่อยไหมถ้ารสชาติอร่อยก็ขายได้แพง ใส่3 เกลอเยอะขนาดนี้ไม่อร่อยได้ไงจริง พูดเองตอบเองคิดตอบจริงกับตัวเองด้วยนะ โอ้ยเธอ ไม่หรอก ใครจะถืออย่างนี้ไปโอ้โห อุ้ยนี่มันผงชูรส ใส่เกลือก็เยอะหน่อยเพราะว่าน้ำเยอะวันนี้
แล้วก็เธอใส่นี่ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยทำให้แบบหอมอร่อย ดูด้วยดิ พอแล้ว อันไหนบ้างอ่ะอัน แล้ว นี้ ก็ใส่ปอยกับอบเชยอีกชิ้นหนึ่งก็ได้อบเชยกับปอยกับแล้วก็ใส่หมูได้เลย นึ่งอะเชฟ ได้ไหมได้ไหม เอียงๆหน่อย โอ้ยอย่าเพิ่งออกก่อนจะหั่นครึ่งหนึ่งได้ไหมอ่ะ สรุปให้ข้างครึ่งใช่ไหม หั่นครึ่งหนึ่งดีกว่าไหมเมื่อกี้ใส่ไม่ได้ใช่ไหมใส่เลย แล้วจะทำชิ้นใหญ่ทำไมเนี่ยโอ้โหสุดท้ายก็แยกกัน เขาคิดว่าใส่ได้ไงใส่เลยว้าวแล้วก็รอให้สุกก่อนนะครับทุกคนประมาณ30 นาทีเดี๋ยวมาดูนะทุกคนหลังจาก40 นาทีแล้วนะครับดูนะ1 2โอ้ยร้อนเต้นนะ1 2 3เบรี่กูดต้มดีสวยนะต้มสวยว้า ขอโทษ หนักไหม หนักดิ แกงขนาดนี้ไม่หนักได้ไงแกงมากนี่แหละสวยมากโอ้โหดูข้างในไส้ดิอันนี้หมูกรอบจริงเหรอขอขดชิ้นหน่อยได้ไหมรุด ได้อันนี้กินได้ผม ที่เนื้อรุดแล้วต้มนั้นไปปะมันนิ่มมากนุ่มนิ่มมากแล้วก็จิ้มตัวนี้ไงอุ้ยแล้วดีกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าแบบต้มใช่ไหมครับต้มเราต้มน้อยเกินไปก็เลยต้องทอดนานแต่ว่าวันนี้แบบตั้งใจต้มนานใช่ไหมครับเพราะว่าทำให้แบบสุกจริงๆจะได้แบบทอดนิดเดียวก็แบบกินได้ไงแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูต่อนะต้องแค่หนังอย่างเดียวหรือว่าทั้งตัวคะ จริงๆหนังอย่างเดียวแหละแต่ว่าทาไปทามาก็เหมือนแบบ ทั้งตัวเลยแล้วก็เราต้องตักเตะแต่เราวันนี้เตะที่ไหนดีว่าตักเตะนี่สำคัญนะเขาจะตักตรงนี้ใช่ไหมแน่ใจนะไปแล้วก็รออีกประมาณ 10-20 นาทีนะครับทุกคน พ่อเหรอ อาจจะตักเตะไม่นานมั้งเล่นเด็ดแรงขนาดนั้นดูดิวันนี้แบบอากาศดีมากอ่ะ ก็น่าจะครึ่งชั่วโมง จริงเหรอได้ครึ่งชั่วโมงก็1 ชั่วโมงก็ได้ไป ให้แห้งไง ไปได้ไหมทำไมวันนี้หนังนิ่มจังอาจจะได้หรอมั้งถ้าไม่ได้เดี๋ยวเขาทอด2 รอบ อ้าวไหนตอนแรกบอกว่ายกหมูไม่ได้ไงทีนี้ยกได้ โอ้ยยกเลยว่าคันหัว หูตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะ คุณโมบอกว่าห้ามยกเฮ้ยเขาลืมอีกแล้วโยนทำไมคนอย่างนี้ กี่ลิตรแล้วเนี่ย ปารีเห็นไหมครับผมมารักปารีแค่ไหน เกี่ยวอะไรด้วย ตั้งใจซื้อมานู่นนี่นั่นมาทำให้ปารีไง เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนใช่ไหม มีแบบหลายส่วนนะบางคนบอกว่าต้องใส่ตั้งแต่แบบน้ำมันไม่เดือดบางคนบอกว่าใส่แบบทำให้แบบร้อนๆเอาไง ก็ใส่ไปเถอะ ใส่ไปเถอะแล้วก็ใส่ทอด2 รอบดีกว่าเบาๆนะว้าว บี้จริงๆเราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อก่อนใช่ไหมเราใส่น้ำมันน้อยในกระทะแล้วเราก็ตักเอามาราดเอา จริงๆนี่ใส่น้ำมันเยอะเกินไปอะ ใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวน้ำมันหมูก็ออกแล้วก็ใช้ได้อีก น้ำมันหมูทอดไข่อย่างนี้อร่อยนะไก่ทอดอะไรก็ได้หมดนะน้ำมันตกเด็กเขาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใส่น้ำมันเยอะๆออกมาสวยก็ได้ ไม่ต้องตักไงแล้วก็วันนี้ต้องทำน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมครับทุกคนแต่วันนี้ขอใช้เครื่องนี้นะเพราะเขาอยากกินอะไรแบบเท็กเจอร์หน่อย ไม่ใช่ตำละเอียดอารมณ์เหมือนกินหมูกับกระเทียมแล้วกันร้านสไตล์เกาหลีอ่ะถ้าเข้าใจไหมเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ไม่เลยไม่เข้าใจเลย ปกติคนเกาหลีชอบกินหมูกับกระเทียมเป็นตัวไง เป็นชิ้นๆ เม็ดชิ้นอะไรผมก็อยากจะรู้สึกแบบเขียวบ้างอ่ะเขียวได้บ้างอะไรเงี้ย ที่เขาไม่เข้าใจเพราะอะไรรู้ป่ะ ว่า เพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมีขวดอันนี้อยู่ตรงนี้อ่ะ อันนี้ให้ป้าหลีไม่ใช่เรากินเพราะว่าซื้อมาอย่างนี้ให้ป้าหลีใช่ไหมก็อยากให้ก็กินได้ถูกปะแต่ถ้าเราตามมาบางที่กินไม่ได้อยากต้องทำยังไง เสียงฟ้าดังคืนคังคืน ก็เลยเขาก็เข้ามาทำน้ำจิ้มที่นี่ไง
อุ้ยเยอะไป อุ้ยเราไม่ต้องมองหรอก เมื่อกี้เป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ ใครจะตวง ก็เพอไม่ตวงนี่แหละเททิ้งไปหลายรอบแล้ว แล้วก็สุดพิเศษของผมก็คือนี่นะครับทุกคนอาจจะอันนี้ทุกคนหายากหน่อยก็ได้ แต่ว่าผมก็ไม่บอกดีกว่าวันนี้นะผมแค่ใส่ก้อน น้ำตาลแค่นั้นเอง อันนี้ มีแต่คนบอกว่ายุนต้องลดความขี้โม้ลงหน่อยนะ เรื่องนี้ทำได้ไหมคะ ได้โอ้ อะไร น้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้รู้สึก เธอยังไม่ได้ชิมเลย ไม่ใช่ทำไมสีแบบไม่เขียวเหมือนเมื่อก่อนนะเขา ก็ เนี่ย เธอใส่กระเทียมเยอะไง เมื่อกี้ให้ดูตอนแรกเลยเธอใส่กระเทียมเยอะมาก เธอบอกว่าเธออยากจะกินกระเทียมเป็นชิ้นๆไม่ใช่เหรอตอนแรกเห็นหมูอยู่ ก็โชคดีแล้วนะคะ ที่เรามีขวดนี้ แต่ว่ารสชาติเกือบแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าแค่ไม่เปรี้ยวเฉยๆสุดยอดสุดยอด ผสมทำไมอ่ะ เขาทำแค่ดอกสีเธอคิดว่าตอนนี้แบบน้ำจิ้มแบบซั่วมั่วใช่ไหมแต่รสชาติไม่ซั่วมั่วนะ ก็เมื่อกี้เทไปไง น้ำจิ้มไม่ซั่วมั่วนะ มัวตัว มั่วซั่วนะมีอะไรขัดไหม เผ็ด ขัดเผ็ดเหรอปกติน้ำ นี่หวาน อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใส่พริกสด เมื่อกี้เธอใส่อะไรไปบ้าง เขา ผักชีกับกระเทียม กระเทียม แค่เนี้ย ก็นั่นน่ะสิก็เลยเขาคิดว่าทำไมไม่เขียว แล้วเมื่อกี้เธอชิมแล้วบอกว่าอร่อยมาก ว้าวได้ไง คอมเมนต์น่าถูกเลยนะคะ ที่บอกว่ายูนต้องลดความโม้ลงนิดนึงอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดตรงนี้แหละ อร่อย อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ทอดอีกรอบนึงใช่ไหม อันนี้เริ่มจะได้แล้วเริ่มโลกก่อนมาทดที่สองอ้าวโอ้ยน้ำร้อนไม่ใช่น้ำมันร้อนเขาเอาปิดฝาดิพอทำให้แบบร้อนให้แบบออกแบบสุดๆไปเลย อาจจะชิ้นเล็กอันนี้ได้แล้วนะอุ้ย ได้ จริงๆอันนี้นะครับทุกคนดูแบบดำใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ดำนะอันนี้แบบสามเกลือสามเกลือทอดก็เลยสีแบบนี้ ชิ้นเนี่ย ได้ไหม อืม ชอบว้าวเสียงว้าวนี่ว้าวข้างในสวยว้าวว้าวสวยมากสวยเนี่ยผมชอบคืออะไรรู้ไหมครับทุกคนข้างในสามเกลือเห็นไหมครับสามเกลือแบบซึมเข้าไปเนื้อเลยนะเนี่ยแบบไม่อร่อยได้ไงเอาจริงต้องทำยังไงอะ เอากรรไกรตัดเชือกค่ะกรรไกรตัดเชือก ต้องเป็นเนี่ยเหรอ แล้วกินชิ้นไหนก็ดึงค่ะ เอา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 เขาหน้าถ้าทำหมูกรอบชาชูอีกใช่ไหมไม่ต้องมัดแน่นดีกว่า ทำไมหมูเนื้อมันเละอะเขาไม่เข้าใจ ไม่แน่ใจเหมือนกันว้าวเดี๋ยวอร่อยมาก จริงๆ วิธีกินหมูกรอบชาชูอร่อยก็คือที่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผมตำมาอร่อยวางตรงนี้ เคี้ยวได้เหรอ ไม่เมื่อยเหรอ สวยมากอ่ะ ที่นี่คือสวนหรือว่าสวรรค์ตรงนี้ผมก็คิดจากเมื่อวานแล้วนะครับทุกคนที่นี่สวนหรือว่าสวรรค์ ตลกจัง
ผมรู้สึกชาชูอร่อยกว่าหมูกรอบธรรมดาเพราะหมูกรอบเป็นแบนๆใช่ไหมกรอบมากกว่า แต่ว่าชาชูข้างในนิ่มเยอะชุ่มฉ่ำเยอะเขารู้สึกนะเมื่อก่อนกับวันนี้อันไหนทอดดีกว่า เขาว่าเมื่อก่อน ใช่ไหม เขารู้สึกว่าทอดในกระทะด้วยค่อยๆอันนั้นมันจมน้ำมันเกินไป ใช่ไหม อันนั้นมันเหมือนแบบน้ำมันครึ่งหนึ่งอันเก่านะ อืม แล้วเหมื ใช้ อน น้ำมันก็น้อยอ่ะ แล้วเหมือนแบบว่าเนื้อมันเจออากาศตลอดไงน้ำมันครึ่งหนึ่งอันนี้รู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันจมน้ำมันเกิน แล้วก็เขารู้สึกว่าวันนี้ใช้น้ำมันเยอะใช่ไหมก็เลยทำให้แบบร้อนแบบยากอ่ะ เพราะว่าเตาแก๊สของเราอาจจะแบบ เอาจ ไม่ ริง ถึง ๆทอดในกระทะดีกว่า ค่อยๆตักน้ำมันราดเขารู้สึกว่ามันเราจะคอยดูว่ามันดำหรือเปล่าได้ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าพอหนังข้างบนอ่ะ มันเริ่มกรอบมันเริ่มดำใช่ไหมเราก็เลยยกขึ้นแต่ที่จริงข้างในยังไม่แห้ง ข้างในยังไม่สุก ใช้กระทะดีกว่า ถ้าเขานะถ้ามีโอกาสหน้านะครับทุกคน กระทะดีกว่า แต่ไม่แน่ใจว่ามีเปล่า พอหนังเริ่มไหม้อะเราก็เอาขึ้นแล้วไงอาหารนะบางทีเราตั้งใจทำเกินไปมันก็ไม่อร่อยนะ เหมือนเราวางแผนว่าจะใส่น้ำมันเยอะ ตั้งใจทำเกินไปให้มันพร้อมใส่หม้ออย่างเงี้ย ปรากฏว่าสู้ตอนที่เราทำแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรไม่ได้ จนไม่เคยรู้เรื่องเราว่าปวงน้ำมันปวงอะไรเลยก็ใส่น้ำมันน้อย อ่า แล้วทำอะไรแบบบ้าๆบอๆอ่ะแล้วสุดท้ายออกมาอร่อย อืม แต่วันนี้อ่ะรสชาติอร่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแค่บอกว่าแบบความสวยหรือความทอ สู้ ด เขา อ่ะ ก่อนไม่ได้ สู้เขากันไม่ได้ฟังชีวิตเราใช่ไหมครับ มีข้อคิดอีกแล้ว หมูกรอบชาชูในวันนี้สอนให้เราว่าชีวิตเราอ่ะไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้ เหมือนน้ำอ่ะคุณรู้จักน้ำไหมน้ำก็มาละลายใช่ไหมละลายขวาละลายซ้าย ไหลไปทางซ้ายไปทางขวา ไหลทางขวาซ้ายอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไหล ชีวิตเราก็เหมือนกัน ในแก้ว ถ้าเราตั้งใจหาเงินตั้งใจหาแฟนตั้งใจอะไรนู่นนี่นั่นบางทีแบบไม่มานะจะอยู่ชีวิตให้แบบเลยแต่ว่าต้องเป็นคนดีนะ ถ้าไม่เป็นคนดีอะแบบอาจจะแบบโอกาสไม่มาก็ได้นะครับ แล้วก็เราต้องพร้อมจับโอกาสได้ เช่น เราต้องเรียนตลอดไว้จะได้ตอนโอกาสมาเราว่าจับไว้ได้ไงเข้าใจไหม พร้อม เดี๋ยวเราอะไม่เรียนนอนอย่างเดียวอะไรกินเหล้าไปเที่ยวอย่างเดียวตอนโอกาสมาเราจับไม่ได้ แล้วตอนที่สมัยเธอเรียนอ่ะ อร่อยเนาะลองกินถึงเนาะ วันนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่คะคีโม7เพราะว่า พาสั่งเยอะเกินไป อืม แล้วก็ให้พวกนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าทอดไม่สวยกว่ามากกว่า น้ำมันเยอะอมน้ำมัน รู้สึกเลี่ยนน้ำมัน แล้วก็3น้ำจิ้มอะแบบน้ำจิ้มว่ากันอร่อยกว่า ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ผมน้ำจิ้มแบบตำน้ำจิ้มไม่เป็นนะตำแล้วก็เลยไม่อร่อยอ่ะทุกคนถ้าทุกคนรู้สุดแบบพิเศษจนถึงแบบว้าวเกี่ยวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ผมอยากจะเรียน หรือว่า ว่า หมูกรอบชาชูต้องทาผงชูรส ทำผมชูรสเอาจริง คิดได้อย่างเดียว เราต้องรีบไปหาป้าลีแล้วเพราะว่าป้าลีอ่ะเย็นๆอ่ะไปแบบกินข้าวอ่ะ ไปเลี้ยงอาหารหมา ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ แต่ว่านี้ก็อยู่ดีๆนะครับคิดว่าสุกไม่สุกแต่ถ้าไม่สุกนะไปดีก็ผัดกะเพรา ต้องแกะเชือกด้วยนะคะ เชือกมีเชื เชื่ อ อก งนี้นะเชื่องมันเน้นเกินไปอ่ะก็เลยอาจจะถอดยากก็ได้ อะไรไม่กัด ไปแล้วค่ะ จ้า